ครับเช้านี้อยู่กับรถล้อเล็กซิ่งครับผมมาดูรถแมคโครเล็กนะครับลงจากเทรลเลอร์เกือบไม่ทันนะครับมาไม่ทันเลยนะครับจับเทรลเลอร์หน้ายาวนะครับไม่ทันจ้อยเอาไปเก็บไหนแล้วครับดิเอาไปเก็บไหนแล้วนี่นี่ตรงนี้อะไร